ความสำคัญของต้นลิ้นมังกรที่หลายคนยังไม่รู้ค่ะต้นลิ้นมังกรจัดเป็นไม้ประดับที่ใช้สำหรับตกแต่งได้ทั้งภายในและภายนอกบ้านเรือนค่ะที่สำคัญต้นลิ้นมังกรยังมีคุณสมบัติในการช่วยฟอกอากาศในบริเวณรอบๆให้มีคุณภาพดีขึ้นด้วยค่ะและช่วยดูดซับสารพิษที่อยู่ในอากาศโดยเฉพาะไอระเหยประเภทฟอร์มาลดีไฮด์โทลูอีนเบนซินก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์และสารพิษอื่นๆที่อาจมาจากสีทาบ้านกลิ่นเฟอร์นิเจอร์หรือแม้แต่เครื่องถ่ายเอกสารค่ะนอกจากต้นลิ้นมังกรจะมีคุณสมบัติในการดูดซับมลภาวะในอากาศแล้วยังมีสรรพคุณทางยาอีกด้วยค่ะซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นยาสมุนไพรโดยใบของลิ้นมังกรจะมีรสขมมีสรรพคุณช่วยแก้อาการเจ็บคอแก้โรคติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจบำรุงปอดและหากนำใบมาขยี้ผสมกับน้ำนำไปพอกบริเวณแผลจะสามารถช่วยลดอาการอักเสบให้ทุเลาลงได้ค่ะแก้พิษตะขาบหรือแมงป่องกัดได้โดยใช้ใบตำละเอียดแล้วนำไปพอกที่บริเวณที่โดนกัดค่ะและยังมีความเชื่อกันว่าต้นลิ้นมังกรช่วยป้องกันปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายไม่ให้มาทำอันตรายคนในบ้านด้วยค่ะและยังเป็นต้นไม้ที่ทนกับอากาศสภาพแล้งได้ด้วยค่ะเหมาะอย่างยิ่งกับคนที่ไม่มีเวลาดูแลต้นไม้ค่ะสามารถรดน้ำแบบ 3-4 วันครั้งได้เลยค่ะเป็นต้นไม้ที่มีประโยชน์แล้วก็ดูแลง่ายมากเลยค่ะอ้อแถมอีกนิดนะคะเวลาต้นลิ้นมังกรมีดอกมีความเชื่อกันว่าจะนำโชคลาภมาให้คนปลูกหรือเจ้าของบ้านด้วยค่ะ